นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยระบุว่าเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่บังคับใช้ในบทเฉพาะการมาตรา 264 บัญญัติว่าหากรัฐมนตรีใดมีลักษณะต้องห้ามต้องพ้นจากตำแหน่งซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไม่เป็นหุ้นส่วนหรือว่าผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทที่รับสัมปทานไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมและรัฐมนตรีต้องไม่เป็นลูกจ้างของบุคคลใดแต่ว่าจากการตรวจสอบข้อมูลที่คณะรัฐมนตรีปัจจุบันได้แจ้งไว้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ก็พบว่ามีรัฐมนตรีที่เข้าข่ายข้อห้ามข้างต้น9คนค่ะประกอบด้วยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหม่อมหลวงปนัดดาดิษฐกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายพิเชษฐ์ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพลเอกสิริชัยดิษฐกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะซึ่งเมื่อเกิดข้อสงสัยนะคะนายเรืองไกรจึงเดินทางไปยังกกต.วันนี้ค่ะโดยจะไปยื่นเรื่องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นตรวจสอบเพราะก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญก็เคยมีคำวินิจฉัยให้สสนั้นต้องพ้นจากตำแหน่ง6คนเพราะว่าถือหุ้นสัมปทานรวมถึงนายสมัครสุนทรเวชอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีที่เป็นลูกจ้างซึ่งก็เป็นบรรทัดฐานไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ